นี้ฉันทำอะไรกินดีนะจะซื้อพริกแกงไปแกงดีไหม พริกกระเทียมไหมคะ อ๋อ นี่ไงอยากได้น้ำปลาค่ะแม่ค้า อ๋อ เดี๋ยวหยิบให้นะคะ จะเอานี่ไปทำ นี่นะคะ ซื้อมะขามเปียกไปทำแจ่วดีกว่า อันนี้เท่าไหร่จ๊ะแม่คะ 65 บาทจ้า 65 ค่ะ 60ได้ไหม อันนี้ เนี่ย 27 บาทค่ะ รับอะไรเพิ่มอีกไหมคะ พอแล้วค่ะ ไปดูร้านอื่นต่อ ค่ะ วันนี้จะทำอะไร ขอบคุณนะคะ ดีนะ ต้มจืดมะระเนี่ยนะก็เพิ่งทำไป นวลเก็บอาการหน่อยจ้า รุ่นใหญ่ใจต้องนิ่ง โอ้เก็บไม่ได้ งานดีน่ากินขนาดนี้ อืมวันนี้เนี่ยนะ อาหารจะต้องจัดใหญ่เลี้ยงฉลองลูกสาวสอบผ่าน สอบผ่านแล้วเหรออุ้ยดีใจด้วย เก่งจังเลย ยังไม่รู้ผล แล้วเล่นใหญ่ทำไม ก็ทำไมจะไม่ผ่านล่ะนี่ใครจ๊ะ เจ๊แก้วบางกอกน้อย เล็กๆไม่ ใจปั้มใจใหญ่ พอจะแก้พอเลย ไปซื้อของเดี๋ยวนี้เลย เดี๋ยวตลาดวายหมด ก็ได้ ไป มานี่ร้านที่ฝั่งนี้นี่ตามมา สวัสดีจ้าคุณแก้ว วันนี้รับอะไรดีจ๊ะ น่องไก่ดีกว่าจ้ะแม่ค้า จะเอาไปทอดของโปรดลูกสาวเลย เลือกเลยจ้าสดสะอาดปลอดภัยทั้งร้านนะจ๊ะ หรือนี่จะถึงจุดเปลี่ยนวิถีตลาดสด 130 ครับ เอาไหมครับเนื้อแดง ปศุสัตว์โอเค ใช่ นี่ไงปศุสัตว์โอเค เป็นป้ายที่ได้รับการรับรองจากกรมปศุสัตว์ว่าเนื้อหมู เนื้อไก่ ไข่ที่เราซื้อ มีที่มาที่ไปมาจากฟาร์มที่ได้มาตรฐาน เรียกว่าสะอาดปลอดภัยทุกขั้นตอน อุ้ยไม่ใช่แค่นั้นนะคะ อย่างแผงที่ขายหมู ๆ ไรกังวลเรื่องสารเร่งเนื้อแดง เนื้อไก่ไม่มีฮอร์โมน ปลอดจากยาปฏิชีวนะ ถูกสุขอนามัย ทั้งการแต่งกาย เคียงภาชนะที่ใช้เนี่ยก็ต้องสะอาดปลอดภัย ลูกค้าก็จะได้อาหารที่ปลอดภัยไร้กังวลพ่อค้าแม่ขายก็พลอยฟ้าพลอยฝนขายดีไปด้วยค่ะ ไม่ใช่แค่นั้นนะคะ ไข่ไก่ก็ต้องมีคุณภาพ ได้มาตรฐานปศุสัตว์โอเคด้วย ซึ่งทั้งคนเลี้ยงแล้วก็ฟาร์มก็จะได้มีกำลังใจ ผลิตของดีๆมาให้พวกเราทาน เห็นไหมว่าปศุสัตว์โอเค มีแต่ได้กับได้ จัดเต็มขนาดเนี้ย ต้องราคาแพงแน่เลย no ไม่แพงกว่าแต่สะอาดและปลอดภัยกว่า ซึ่งถ้าเกิดว่าเราทานเนื้อสัตว์ และไข่ที่ไม่ได้มาตรฐาน ก็จะเป็นบ่อกเกิดของโรคร้าย เรื่องนี้นะ แก้วตาคอนเฟิร์ม ราคาเท่าเดิม เพิ่มเติมคือสะอาดและปลอดภัยกว่า แบบเนี้ยไม่ซื้อไม่ได้แล้วปศุสัตว์โอเค เก่งมากค่ะลูก แบบนี้ต้องฉลอง เย้ ดูสิว่าวันนี้มีเมนูอะไร ไก่ทอดของพ่อหนูนี่คะ ใช่แล้ว ไก่ทอดมาแล้ว โห น่ากินจังเลยค่ะ ขอบคุณคุณแม่มากๆนะคะ ที่มอบแต่สิ่งดีๆให้พลอยมาตลอดพลอยรักคุณแม่ที่สุดเลยค่ะ แม่ก็รักหนูจ้า ไม่ว่าจะผัด ทอด
อุ่น ตุ๋นต้มนึ่ง ทั้งเนื้อหมูเนื้อไก่และไข่ อย่าลืมดูป้ายปศุสัตว์โอเคนะจ๊ะ นวลจันทร์คนเดิม เพิ่มเติมคือฉลาดเลือก ของเขาดีจริงๆ ว่าไหมคะ กรมปศุสัตว์เลือกสิ่งที่ดีสำหรับคุณ เลือกตราสัญลักษณ์ปศุสัตว์โอเค